สวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นครั้งที่4แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะว่าจากครั้งที่แล้วเนี่ยที่เรียนไปวันนี้เราจะมาต่อนะคะวันนี้เราจะมาลงในรายละเอียดและความหมายในเรื่องขององค์ประกอบในการอ่านดวงชะตานะคะแล้วก็รวมถึงศัพท์แล้วก็คำสำคัญต่างๆที่จะต้องใช้ในการอ่านนะคะจากครั้งต้นๆที่เราเรียนไปน่าจะครั้งที่1ที่2ค่ะเราพูดถึงเรื่องโครงสร้างการอ่านดวงชะตานะคะประกอบด้วยดาวราศีมุมแล้วก็rulership นะคะทีนี้เราจะมาพูดกันถึงรายละเอียดใน rulership ว่าประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วมีความหมายยังไงนะคะในส่วนของ rulership เนี่ยหรือว่าดาวครองเนี่ยแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะคะแบ่งออกเป็นsign rulership ก็คือดาวครองเรือนดาวครองราศีนะคะ house rulership ก็คือดาวครองเรือนชะตาแล้วก็ chart rulership คือดาวครองพื้นดวงหรือว่าราศีครองราศีลัคนานั่นเองนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละอันเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญยังไงในการอ่านดวงนะคะ sign rulership หรือว่าดาวครองราศีเนี่ยอันนี้ถือเป็นการทบทวนไปนะคะจะฉายภาพซ้ำๆเดิมๆกลับไปกลับมาถือเป็นการทบทวนของเก่าด้วยนะคะ sign rulership คือดาวครองราศีนะคะจากที่เคยเรียนไปเมษราศีทั้ง22ใกล้ตั้งแต่เมษไปจนถึงมีนเนี่ยจะมีดาวครองเมษก็คืออังคารพฤษภก็คือศุกร์นะคะมิถุนก็คือพุธไล่เรียงไปนะคะจนครบ12ราศีพุธศุกร์อังคารพุธอังคารศุกร์พุธจันทร์อาทิตย์พุธศุกร์อังคารพฤหัสเสาร์นะคะอันนี้สีดำเนี่ยคือดาวประเพณีก่อนจะค้นพบยูเรนัสเนปจูนพลูโตนะคะส่วนหลังจากนั้นเนี่ยดาวโมเดิร์นจะที่เพิ่มเข้ามาคือหลังจากค้นพบเนปจูนยูเรนัสเนปจูนพลูโตเนี่ยเขาก็จะให้ยูเรนัสเนี่ยมาอยู่ที่ราศีกุมนะคะเนปจูนก็เป็นราศีมีนพลูโตเป็นราศีพิจิกสัญลักษณ์ที่ให้มาเนี่ยคือเขียนได้หลายแบบนะคะใส่มาให้ดูเพื่อที่ว่าถ้าเราไปเจอข้อมูลที่ไหนเราจะได้เข้าใจว่าสัญลักษณ์พวกนี้มันคืออะไรพลูโตเขียนได้2แบบนะคะยูเรนัสก็เขียนได้2แบบส่วนเนปจูนเขียนได้อย่างเดียวคือแบบนี้นะคะอันนี้คือ sign rulership ทั้งแบบ traditional คือแบบดั้งเดิมกับแบบ modern คือแบบที่รวมดาวเนปจูนยูเรนัสพลูโตเข้าไปด้วยนะคะฝั่งขวานี่เป็น house rulership house rulership ก็คือดาวครองเรือนประเพณีเรือนประเพณีในที่นี้ก็คือเรือนที่1ถึง12เนี่ยเรือนที่1นับเป็นเมษนะคะเรือนที่2พฤษภไล่เรียงไปจนถึงเรือนที่12คือราศีมีนมีคำเรียกหลายอย่างเรียกเรือนชะตาประเพณีก็ได้เรือนชะตาแท้ก็ได้เรือนชะตาแบบอัลฟาเบตก็ได้คือณที่นี้จะเข้าใจว่าเป็นเรือนชะตาประเพณีที่ยังไม่ได้ผูกลัคนาของเราเข้าไปนะคะอันนี้คือ2ตัวเนาะ sign rulership กับ house rulership ทั้งแบบประเพณีและแบบโมเดิร์นนะคะตัวนี้ก็เหมือนกันพอมีดาวยูเรนัสเนปจูนพลูโตเข้ามาเขาก็จะแผนเข้าไปเพิ่มนะคะยูเรนัสก็เป็นกุมเนปจูนก็เป็นมีนพลูโตก็เป็นพิจิกนะคะเพราะฉะนั้น3ราศีนี้จะมีดาวครอง2ดวงคือแบบดาวดั้งเดิมและแบบดาวโมเดิร์นนะคะต่อไปนะคะคำว่า chart rulership คืออะไร chart rulership หรือดาวครองราศีลัคนา chart rulership
จะขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนนะคะสัมพันธ์กับเวลาเกิดนะคะอย่างยกตัวอย่างมาให้ดู3อันนะคะเริ่มจากอันนี้นะคะดวงนี้ rising sign หรือลัคนาเกิดตรงกับราศีกุมนะคะ AC เท่ากับ Aquarius ราศีกุมเพราะฉะนั้นดาวชาร์ตรูเลอร์ของดวงนี้คือดาวยูเรนัสนะคะและดาวเสาร์นะคะดวงที่2ราศีลัคนาหรือ rising sign เนี่ย ascendant sign คือราศีธนูนะคะเพราะฉะนั้นดาวครองราศีธนูก็คือดาวพฤหัสนะคะเพราะฉะนั้นชาร์ตนี้จะมีชาร์ตรูเลอร์เป็นดาวพฤหัสนะคะต่อไปสุดท้ายลัคนาราศีเป็นพิจิก ascendant sign เป็นราศีพิจิกสคอร์ปิโอนะคะดาวครองคือพลูโตและอังคารนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมี2ดวงคือดาวดั้งเดิมและดาวประเพณีและดาวโมเดิร์นสมัยใหม่นะคะลัคนาราศีเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกได้2อย่าง ascendant sign หรือว่า rising sign ก็ได้นะคะความหมายเดียวกันสรุปก็คือดาวชาร์ต rulership ก็คือเป็นดาวที่ครองลัคนาราศีเกิดของแต่ละชาร์ตนั่นเองนะคะคือดาวตัวแทนของเรือนลัคนาคือเรือนที่1นะคะแล้วก็มาสรุปรูปนี้อีกครั้งหนึ่งจากการเรียนไปคราวที่แล้วเกี่ยวกับมุมนะคะมีคำหนึ่งที่เราจะต้องจดจำเพิ่มเข้ามาตัวนี้สรุปมาให้เป็นภาพนี้จะได้เข้าใจชัดเจนทั้งความหมายของมุมแล้วก็ระยะวังกะที่ต้องจดจำนะคะอันนี้เรียกว่าวังกะนะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่า orbit หรือ off นะคะวังกะก็คือระยะบวกลบองศานะคะอย่างorbit ของมุม60องศาเนี่ยหรือเซกไทเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่ามุมเซกไทเนี่ยออร์บิทจะให้ที่บวกลบ6องศานะคะบวกลบ6หมายความว่าอยู่ระหว่าง54ถึง66ตรงนี้จะถือว่าเป็นมุมเซกไทนะคะส่วนมุม90มุมฉากหรือสแควร์เนี่ยจะให้ออฟอยู่ที่บวกลบ8องศาเพราะฉะนั้นหมายความว่าระหว่างมุม82ถึง98องศาจะถือว่าเป็นมุมสแควร์หรือมุมฉากนะคะส่วนมุม120องศาก็ให้ออฟบวกลบ8องศาเหมือนกันถ้าอย่างนั้นหมายความว่าถ้าดาวทำมุมในระหว่าง112ถึง128องศาก็จะยังถือว่าเป็นมุมตรีโกณหรือมุม120อยู่ภาษาอังกฤษเรียกมุมไทรนะคะส่วนมุมที่ให้วังกะกว้างกว่าเพื่อนจะมีอยู่2ตัวก็คือมุม0องศาและมุม180สองมุมนี้จะให้ออฟอยู่ที่บวกลบ10องศานะคะเพราะฉะนั้นหมายความว่าอยู่ระหว่าง0ถึง10องศาตรงนี้จะอยู่ในวังกะของมุม0องศามุมกุมและมุม180องศานะคะสรุปคือมุมที่แรงจะให้วังกะกว้างณที่นี้คือมุม0และ180ให้วังกะบวกลบ10รองลงมาคือมุม90องศาและมุมตรีโกณนะคะจะมุมสแควร์และตรีโกณเนี่ยสแควร์กับไทรเนี่ยจะให้บวกลบ8นะคะส่วนมุมเซกไทหรือมุมโยกเนี่ยจะให้อยู่ที่บวกลบ6นะคะซึ่งน้อยที่สุดนะคะเซกไท60องศาเรียกว่ามุมโยกสแควร์90องศาเรียกว่ามุมฉากตรีโกณ120องศาเรียกว่ามุมไทรคอนจังชัน0องศาก็เรียกว่ามุมกุมนะคะ180องศาเรียกว่ามุมเล็ง opposition นะคะก็คือออร์บิทพวกนี้ก็คือพยายามจดจำให้ได้นะคะเพราะเวลาเราที่เห็นพื้นดวงเนี่ย
ก็จะได้เข้าใจเวลาเราอ่านนะคะรวมถึงความหมายนะคะเป็นมุมสนับสนุนและมุมท้าทายนะคะอีกคำหนึ่งที่จำเป็นจะต้องทำความเข้าใจคำนี้คือสเตเลียมหมายถึงดาวรุ่งนะคะดาวรุ่งหมายถึงอะไรดาวรุ่งหมายถึงการมีดาวหรือปัจจัยต่างๆที่มากกว่าดาว3 ดวงเนี่ยกองรวมกันใน1 ราศีหรือ1 เรือนชะตาแสดงถึงการกระจุกตัวของพลังงานดาวในจุดนั้นๆเป็นพื้นที่ชีวิตที่เราจะต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษในการอ่านดวงชะตานะคะยกตัวอย่างตามรูปฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเห็นว่ามีดาว4 ดวงกองอยู่ในราศีสิงห์นะคะอันนี้คือสเตเลียมราศีสิงห์หมายความว่าเราจะต้องเพ่งเล็งความสนใจไปที่ราศีสิงห์บุคลิกลักษณะของเจ้าชะตาจะมีความเข้มข้นคุณลักษณะของราศีสิงห์มากที่สุดนะคะส่วนขวามือเนี่ยจะสังเกตว่าสเตเลียมหรือดาวรุ่งจะอยู่ที่ราศีมังกรนะคะจะเห็นว่ามีทั้งหมด5 ดวงด้วยกันเลยนะคะรวมถึงราศีมังกรอยู่ในเรือน6นะคะไม่ราศีมังกรและอยู่ในเรือน6ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ที่เราจะต้องเพ่งเล็งและให้ความสำคัญในการอ่านเนี่ยก็คือพื้นที่ในเรือน6แล้วก็ราศีมังกรนะคะสำหรับดวงนี้นะคะสเตเลียมมีความสำคัญยังไงคือจะส่งอิทธิพลหลักในพื้นดวงนั้นนะคะในพื้นดวงนั้นถ้ามีสเตเลียมอยู่ในเรือนใดราศีใดแสดงว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยจะมีความสำคัญในชีวิตนะคะคือจะมีเรื่องราวและเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายนะคะในชีวิตของคนคนนั้นเราก็อ่านความหมายดาวผสมกันอ่านความหมายเรือนและความหมายราศีออกมานะคะก็จะได้มิติที่ลึกซึ้งในชีวิตของคนคนนั้นนะคะต่อไปค่ะคือตัวนี้คำว่า direct planet กับ retrograde planet นะคะคือดาวเดินปกติและดาวเดินถอยหลัง direct planet สัญลักษณ์ใช้เป็นตัว D นะคะส่วน retrograde planet ใช้ R หรือ RX นะคะเวลาเขียนก็จะปรากฏในดวงตามนี้ R ตัวนี้หมายถึงretrograde นะคะ retrograde มีความหมายยังไงคือถ้าดาว direct เนี่ยก็จะไม่ได้โชว์สัญลักษณ์อะไรชัดเจนก็จะหมายถึงพลังงานและบุคลิกของดาวที่เป็นปกติตามความหมายของดวงดาวในราศีนั้นๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีสัญลักษณ์ R หรือ RX เนี่ยต่อท้ายจะหมายความว่าดาวณช่วงเวลาเกิดคนนั้นเนี่ยดาวดวงนั้นปรากฏบนท้องฟ้าในลักษณะถอยหลังนะคะคำว่าถอยหลังในที่นี้คือการเดินทางของดาววงโคจรของดาวจริงๆเขาไม่ได้ถอยหลังแต่เนื่องจากว่าโลกของเราเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะมุมมองที่เราเห็นต่อดาวบนท้องฟ้าเนี่ยมันจะมีสปีดและความเร็วต่างกันนะคะณช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยทำให้เรามองเห็นเหมือนดาวกับว่าดาวเนี่ยวงโคจรย้อนสอนหรือถอยหลังนั่นเองนะคะดาวทุกดวงจะมีการเรโทรเกรดหรือถอยหลังหมดยกเว้นอาทิตย์และจันทร์นะคะแล้วก็ช่วงเวลาที่เดินหน้าถอยหลังในแต่ละปีในแต่ละช่วงปีเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะคะตรงนั้นในรายละเอียดเนี่ยเราสามารถไปศึกษาดูได้รู้สึกว่าคลิปก่อนๆเคยมีให้รายละเอียดไว้บ้างแล้วนะคะเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ดาวถอยหลังแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะแค่รู้ว่ายังไม่ต้องให้ความสนใจอะไรตรงนั้นมากเพื่อที่ว่าเวลาเราอ่านดวงเราเห็นปุ๊บเราจะได้รู้ว่าดาวดวงนั้นเนี่ยมันมีลักษณะโมชั่นหรือการเดินทางยังไงในช่วงที่เวลาที่ดวงของคนคนนั้นเกิดนะคะก็จะประกอบการแปลความหมายออกมานะคะเรโทรเกรดเนี่ยจะเป็นพลังงานหรือบุคลิกของดวงดาวที่ไม่เป็นไปตามปกตินะคะจะหมายถึงในเชิงของความหมายเนี่ย
จะหมายถึงการรอคอยความล่าช้าการลังเลการรอคอยการค้นหาการย้ำคิดย้ำทำวนไปวนมาเรื่องราวเดิมๆหรือปัญหาเดิมๆนะคะการชะงักหยุดนิ่งอะไรทำนองนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าในดวงใครที่มีดาวเรโทรเกรดหรือดาวถอยหลังเยอะๆคนคนนั้นก็อาจจะต้องใช้เวลาในการทำเรื่องต่างๆหรือว่าค้นพบตัวเองทดลองสิ่งต่างๆยาวนานกว่าคนอื่นกว่าจะผ่านการเรียนรู้หรือไปถึงจุดที่ประสบความสำเร็จก็อาจจะใช้เวลามากกว่าคนอื่นสักหน่อยหรือต้องผ่านประสบการณ์ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะตรงนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบในสำหรับใช้ในการอ่านดวงได้นะคะเวลาที่เราเห็นพื้นดวงที่แตกต่างกันตรงนี้ก็จะมีผลอยู่ทีเดียวเลยนะคะอีกอันหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจและจดจำเวลาเราอ่านดวงชะตานะคะระบบเรือนชะตาที่เราใช้มันจะมีอยู่หลายแบบนะคะแต่ณตอนนี้เนี่ยที่เราสอนกันใช้กันนิยมมากที่สุดในปัจจุบันเรียกว่าเรือนชะตาพาซิดูสระบบพาซิดูสเป็นระบบเรือนชะตาที่ไม่เท่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการคล่อมกันของเรือนและราศีนะคะแล้วก็เรือนก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างสัมพันธ์กับสถานที่ของคนคนนั้นนะคะว่าเกิดที่ไหนกฎ5องศาหมายความว่ายังไงกฎ5องศาคือดาวดวงใดก็ตามที่อยู่ห่างจากเส้นแบ่งเขตเรือนชะตาหรือว่า house ruler นะคะก่อนสิ้นสุดขอบเขตของเรือนชะตานั้นในระยะ5องศาหรือน้อยกว่าเขาให้ถือว่าดาวดวงนั้นจะตกอยู่ในเรือนชะตาถัดไปนะคะกฎนี้เนี่ยใช้ในเฉพาะเรือนชะตาระบบไม่เท่านะคะส่วนระบบเรือนชะตาเท่ากฎข้อนี้ไม่ได้ใช้นะคะตรงนี้ต้องจำนิดนึงนะคะยกตัวอย่างในนี้ในรูปดวงเกิดนี้เดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูนิดนึงนะคะในระยะให้เห็นชัดกว่านี้นิดนึงจากรูปจะเห็นว่าดาวอังคารเนี่ยอยู่ที่5องศา36ลิตรนะคะราศีมังกรเส้นแบ่งเรือนอยู่ถัดออกไปประมาณ7องศาเพราะฉะนั้นระยะก่อนถึงเส้นแบ่งเรือนเนี่ยน้อยกว่า5องศานะคะเวลาเราวาดชาร์ตขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าอังคารเนี่ยอยู่ในขอบเขตของเรือน5ก็จริงแต่เนื่องจากระยะระหว่างเส้นแบ่งเรือนกับตำแหน่งของดาวอังคารมันน้อยกว่า5องศาในเคสนี้เนี่ยเขาจะนับให้ดาวอังคารไปอยู่ที่เรือนที่6นะคะเพราะฉะนั้นในดวงนี้อังคารเรือน5จะกลายเป็นอังคารเรือน6นะคะเวลาอ่านเราก็ตีความเสมือนว่าดาวอังคารอยู่ที่เรือน6นะคะอันนี้ก็เหมือนกันเนปจูนอยู่ที่22องศา31ลิบดาราศีกุมเห็นไหมคะห่างจากเส้นแบ่งราศีไม่ถึง5เหมือนกันประมาณ3องศาจากเรือนที่7แล้วก็รูเลอร์เรือนที่8เห็นไหมคะใกล้รูเลอร์เรือนที่8เพราะฉะนั้นก็จะถือว่าเนปจูนเนี่ยเข้าเรือนที่8ในดวงนี้เนปจูนเมื่อวาดชาร์ตออกมาอยู่เรือนที่7แต่เวลาอ่านเสมือนเนปจูนอยู่ในเรือนที่8นะคะคือในพื้นดวงของแต่ละคนก็จะมีดาวที่ใกล้กับเส้นแบ่งเนี่ยไม่เท่ากันบางคนก็มี1ดวง2ดวงหรือบางคนก็อาจจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตตัวนี้ด้วยนะคะเวลาเริ่มต้นในการอ่านนะคะเวลาแปลความหมายของพื้นดวงของดาวในพื้นดวงต้องนำกฎนี้ไปใช้ด้วยนะคะต่อไปคือจุดที่จะให้เข้าใจความหมายตรงนี้อีกอันหนึ่งก็คือ vertex จุด vertex
จุดเวอร์เทกตรงนี้คืออะไรคะจุดเวอร์เทกเนี่ยเป็นจุดอ้างอิงนะคะที่เกิดจากการคำนวณลัติจูดลองดิจูดตามระบบดาราศาสตร์นะคะในแต่ละคนเนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งไม่เหมือนกันนะคะเวอร์เทกเนี่ยจะอยู่ระหว่างเรือนที่4ถึงเรือนที่8ถึงเรือนที่9นะคะประมาณไม่เกินนี้นะคะแล้วแต่ว่าเราจะเกิดตำแหน่งไหนบนโลกนะคะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณเรือนที่5 6แล้วก็เรือนที่7ที่8นะคะบางคนอาจจะไปที่ถึงเรือนที่9บางคนก็อาจจะลงมาถึงเรือนที่4แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ซีกนี้นะคะจะไม่ไปฝั่งนู้นจะอยู่ฝั่งตะวันตกเวอร์เทกหมายถึงอะไรเวอร์เทกเนี่ยภาษาไทยแปลออกมาเนี่ยเขาใช้คำว่าจุดพรหมลิขิตหรือว่าจุดกรรมสัมพันธ์ตรงนี้มีความหมายว่ายังไงและมีความสำคัญยังไงจุดเวอร์เทกคือจุดอ้างอิงที่บ่งบอกถึงเหตุการณ์หรือประสบการณ์ที่จะนำพาการเปลี่ยนแปลงมาสู่เจ้าชะตาโดยผ่านความสัมพันธ์กับผู้อื่นหรือสภาพแวดล้อมภายนอกนะคะโดยความหมายก็จะอ่านได้จากเรือนชะตาและราศีที่จุดเวอร์เทกปรากฏอยู่นะคะยกตัวอย่างเดือนนี้ดวงนี้เวอร์เทกอยู่ที่5 องศาราศีธนูนะคะหมายความว่าคนคนนี้จะต้องเรียนรู้ผ่านเหตุการณ์หรือความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเรือน5ในราศีธนูเรือน5ในที่นี้ก็ตามความหมายเรือนก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องความรักความโรแมนติกเรื่องเกี่ยวกับลูกหลานในครอบครัวนะคะราศีธนูก็ตามความหมายราศีธนูก็อาจจะเกี่ยวกับการศึกษาการเดินทางระยะไกลต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยตรงนี้เมื่อมีจะสังเกตว่าถ้ามีความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นหรือสถานการณ์แวดล้อมที่มีดาวหรือปัจจัยมาทำมุมกับจุดเวอร์เทกก็จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของชีวิตคนนั้นปกติจุดเวอร์เทกด้วยตัวมันเองเนี่ยมันไม่ได้มีข้อดีข้อเสียอะไรนะคะมันจะทำงานต่อเมื่อเรามีความสัมพันธ์กับคนอื่นหรือกับช่วงเวลาสภาพแวดล้อมที่มีดาวมากระทบหรือเรียกว่าทรานสิตนะคะตรงนี้เราก็รู้ไว้นะคะอย่างกรณีที่ในพื้นดวงเรามันมีดาวอะไรก็แล้วแต่กลุ่มจุดเวอร์เทกหมายความว่าช่วงชีวิตนั้นเราก็จะพบกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวทำนองนั้นอยู่บ่อยครั้งนะคะยกตัวอย่างดวงนี้จริงๆดวงนี้มีเวอร์เทกอยู่ที่27 องศาราศีธนูนะคะพลูโตอยู่ที่1 องศาราศีมังกรอันนี้ไม่ถือว่ากุมนะคะเพราะว่าจุดเวอร์เทกเนี่ยจะต้องการองศายิ่งใกล้ยิ่งแรงตีว่าประมาณ 1-2 องศานะคะยกตัวอย่างที่ต่างว่าแปลว่าเคสนี้เวอร์เทกเขากุมกับพลูโตเนี่ยเพราะฉะนั้นช่วงชีวิตเขาเนี่ยเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีความสัมพันธ์กับเหตุการณ์หรือบุคคลที่ยกตัวอย่างถ้าคนนั้นมีดาวอาทิตย์มาสัมพันธ์กับเขาเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจุดนั้นก็จะรุนแรงอย่างเคสนี้เรือน5ก็อาจจะเกี่ยวกับปัญหาความรักหรือมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักบ่อยครั้งนะคะพลูโตก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการรื้อสร้างเพราะฉะนั้นเขาจะมีประสบการณ์ที่ต้องเกี่ยวข้องกับความรักที่ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือหรือเกิดการเติบโตเกี่ยวกับพื้นที่ตรงนี้บ่อยครั้งในชีวิตนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างค่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นจุดเวอร์เทกเราก็ให้ความสำคัญกับมันในกรณีที่เราอ่านดวงทรานสิตจรรายปีหรือดวงคู่นะคะในพื้นดวงเนี่ยถ้ามีดาวที่กุมเวอร์เทกโดยตัวมันเองก็ไม่ได้ให้ผลรุนแรงอะไรนะคะ
ก็คือรู้ไว้เป็นจุดเซนซิทีฟจุดหนึ่งที่นิยมใช้กันนะคะต่อไปอีกจุดหนึ่งจุดนี้เรียกว่า Part of Fortune หรือ POF นะคะตัวย่อภาษาไทยใช้คำว่าจุดองคลาภสัญลักษณ์ก็คือเป็นวงกลมแล้วก็มีกากบาทนะคะในพื้นดวงเราก็จะเห็นปรากฏในตำแหน่งที่แตกต่างกันออกไปนะคะ Vertex เนี่ยเกิดจากการคำนวณโดยใช้ลัคนาตำแหน่งลัคนาอาทิตย์และจันทร์นะคะพัฒนามาจากจุดอาราบิกพาร์ทนะคะตรงนี้เป็นข้อมูลรู้ไว้นะคะจุดนี้มีความสำคัญยังไงมันแสดงถึงจุดโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ในดวงชะตาของคนคนนั้นนะคะเป็นพื้นที่แห่งความอุดมสมบูรณ์หรือบางครั้งเราเรียกว่าจุดพรสวรรค์ก็ได้นะคะตรงนี้ข้อมูลให้รู้ไว้นะคะสูตรในการคำนวณเนี่ยจะแตกต่างกันระหว่างคนที่เกิดกลางวันกับกลางคืนนะคะคนที่เกิดกลางวันก็คืออาทิตย์อยู่เหนือขอบฟ้าเรือนที่7 ถึง 12นะคะคือซีกบนเนี่ยสูตรคำนวณของพระเฟอร์จูนเนี่ยเขาจะใช้ตำแหน่งลัคนาอาทิตย์คือองศาของลัคนาบวกด้วยองศาของจันทร์และลบด้วยองศาของอาทิตย์นะคะส่วนคนที่เกิดเวลากลางคืนคือฝั่งขวามือเนี่ยอาทิตย์อยู่ซีกล่างระหว่างเรือน1 ถึง 6เนี่ยสูตรของ Power of Fortune เนี่ยเขาจะใช้ตำแหน่งลัคนาบวกตำแหน่งอาทิตย์ลดตำแหน่งองศาจันทร์นะคะอันนี้เป็นความรู้ไว้นะคะแต่ในคำนวณในโปรแกรมที่เราใช้กันเนี่ยในเว็บไซต์เขาจะคำนวณออกมาให้เราเรียบร้อยไม่ต้องไปกังวลตรงนั้นแต่ในอนาคตถ้าเราอยากจะศึกษาตรงนี้เพิ่มเติมเนี่ยค่อยว่ากันนะคะก็จะมีวิธีการคิดคำนวณเป็นตัวเลขออกมายังไงที่มาที่ไปแต่ณจุดนี้เราแค่เข้าใจว่า Power of Fortune เนี่ยมันคืออะไรเมื่อเราเห็นในดวงนะคะต่อไปอันนี้ก็ลองมาต่อช่วงต่อไปเนี่ยจะเป็นการพูดเกี่ยวกับเทคนิคการอ่านแล้วนะคะพร้อมถึงจะยกตัวอย่างดวงขึ้นมาประกอบความเข้าใจนะคะวันนี้จะขอใช้ดวงของคุณหมอแล้วกันนะคะคุณหมอน้องหมอนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังไงนะคะอันนี้เป็นดวงของน้องหมอนะคะดวงน้องหมอจะเห็นว่าลัคนาเป็นราศีกรกฎนะคะเพราะฉะนั้นชาร์ตรูเลอร์ในดวงนี้คือราศีกรกฎแทนด้วยดาวจันทร์นะคะเพราะฉะนั้นชาร์ตรูเลอร์ของดวงนี้คือจันทร์นะคะณตอนนี้จันทร์อยู่ที่ราศีพฤษภนะคะคราวที่แล้วขอเสริมนิดนึงโค้ดสีที่ปรากฏอยู่ในสัญลักษณ์ของราศีเนี่ยค่ะจะเป็นตัวแทนของธาตุนะคะสีฟ้าคือธาตุน้ำสีแดงคือธาตุไฟนะคะสีเขียวคือธาตุดินส่วนสีส้มหรือสีเหลืองนี่คือธาตุลมนะคะแล้วก็ทบทวนนิดนึงเทเบิลตรงนี้นะคะที่เห็นคือ element คือธาตุไฟลมดินแล้วก็น้ำเห็นไหมคะส่วน C คือ cardinal sign F คือ fixed sign M คือ mutable sign ราศีต้นธาตุกลางธาตุแล้วก็ปลายธาตุนะคะส่วน table ฝั่งนี้คือ expectarian นะคะคือแสดงมุมเป็นมุม
ท้าทายแล้วก็มุมสนับสนุนนะคะมุมสนับสนุนจะแทนด้วยสีฟ้าส่วนมุมท้าทายจะแทนด้วยสีแดงนะคะส่วนมุมย่อยจะแทนด้วยเส้นประซึ่งตรงนี้เรายังไม่ต้องสนใจเราจะดูแค่มุมหลักก็คือมุมสีน้ำเงินและมุมสีแดงแค่นั้นนะคะคราวนี้เรามาดูซิว่าดวงนี้มีอะไรบ้างนะคะชาร์ตรูลเลอร์ของดวงนี้คือจันทร์เพราะว่าเป็น rising sign ราศีกรกฎนะคะ house ruler เมื่อสักครู่ถ้าจำได้มีคำว่า house ruler นะคะ house ruler คือตัวแทนของเรือนในดวงนี้นะคะ house ruler เรือนที่1คืออันเดียวกันกับ rising sign ในที่นี้คือจันทร์นะคะ house ruler เรือนที่2ตกราศีสิงห์นะคะ house ruler เรือนที่2คืออาทิตย์นะคะ house ruler เรือนที่3คือราศีกันนะคะคือดาวพุธ house ruler เรือนที่4คือราศีตุลนะคะคือดาวศุกร์เรือนที่5คือราศีพิจิกนะคะคืออังคารในแบบราศีประเพณีนะคะและอีกดวงหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาคือพลูโตนะคะ house ruler เรือนที่5เรือนที่6นะคะคือราศีธนูแทนด้วยดาวพฤหัสนะคะ house ruler 7เรือนที่7คือราศีมังกรคือดาวเสาร์เรือนที่8 house ruler คือกุมนะคะแทนด้วยดาวยูเรนัสในแบบโมเดิร์นและดาวเสาร์คือดาวประเพณีนะคะ house ruler ของเรือนที่9ตกราศีมีนนะคะแทนด้วยดาวเนปจูนและพฤหัสนะคะ house ruler เรือนที่10แทนด้วยราศีเมษคืออังคาร house ruler เรือนที่11คือดาวศุกร์นะคะขึ้นครองราศีพฤษภ house ruler เรือน12คือดาวพุธซึ่งครองราศีมิถุนนะคะในชาร์ตนี้เราจะเห็นว่า house ruler จะแบ่งคร่อมระหว่างราศีเนื่องจากเป็นระบบราชตาไม่เท่ากันนะคะแล้วเรามาดูซิว่ามีดาวดวงไหนบ้างที่เข้ากฎ5องศาจำได้ใช่ไหมคะกฎ5องศาเมื่อสักครู่ที่พูดไปแล้วดาวที่เข้าใกล้เส้นแบ่งเรือนตั้งแต่5องศาหรือน้อยกว่ามีอะไรบ้างนะคะเรามาดูซิว่าดวงนี้มีดาวไหนบ้างจันทร์ไม่ใช่นะคะยังห่างอยู่อาทิตย์เกิน5องศาอาทิตย์ยังอยู่เรือนที่1ศุกร์ล่ะคะศุกร์น้อยกว่า5องศาหรือเปล่าดูซิใกล้ๆจะเห็นว่าศุกร์เนี่ยน้อยกว่า5องศานะคะประมาณ 3-4 องศากว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวศุกร์เข้ากฎ5องศานะคะจากภาพเนี่ยดาวศุกร์อยู่ในเรือน2นะคะแต่ด้วยกฎนี้เราจะตีความว่าดาวศุกร์อยู่เรือน3นะคะได้ด้วยนะคะดาวศุกร์อยู่เรือน3ได้ด้วยนั้นเวลาอ่านเนี่ยจะถือว่าดาวศุกร์อยู่เรือน3และเรือน2จะมีพลังงานผสานกันเราจะถือว่าดาวศุกร์อยู่เรือน3นะคะต่อไปมีดาวไหนบ้างคะที่เข้ากฎไม่มีแล้วแล้วอย่างนี้เวลาอ่านเราจะทำยังไงคือเวลาอ่านเนี่ยเราก็ใช้อ่านในลักษณะที่เป็นอ่านควบได้นะคะอย่างเราอ่านจากภาพจะเห็นว่าเรือน3เนี่ยเป็นเรือนว่างแต่จริงๆมันไม่ว่างเพราะมันมีดาวศุกร์อยู่เราจะสามารถอ่านได้ว่าดาวศุกร์ของดวงนี้อยู่ได้ในเรือน3ด้วยนะคะในขณะเดียวกันก็สามารถผสมอ่านในเรือน2ที่เกี่ยวกับ
เรือนของการเงินได้ด้วยนะคะตรงนี้ต้องใช้ประสบการณ์ในการอ่านบ่อยๆนะคะในขั้นแรกเนี่ยเราก็คืออ่านแปลความได้ทั้งสองอย่างเราก็ใช้อ่านในเรือนการเงินด้วยแล้วก็อ่านในเรือน3ด้วยนะคะคือกฎตรงนี้เนี่ยถามว่าตายตัวไหมมันก็ไม่ได้ถึงขนาดตายตัวแต่ว่าในการอ่านเราต้องพิจารณาในองค์ประกอบภาพรวมหลายๆอย่างด้วยนะคะเพราะฉะนั้นดวงนี้เนี่ยการเงินกับเรือน2เรือน3เนี่ยจะค่อนข้างมีความสัมพันธ์กันสูงเรือน3ในที่นี้ก็เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารเจรจาติดต่อนะคะแสดงว่าการเงินของเขาเนี่ยกับการพูดเจรจาเนี่ยมีความสัมพันธ์กันสูงนะคะเรามาดูต่อไปในเรื่องของจะพูดในเรื่องของเทคนิคการอ่านนะคะเทคนิคการอ่านเนี่ยมันมีหลายรูปแบบคราวนี้แต่ที่จะสรุปมาให้เนี่ยกว้างๆด้วยกันเนี่ยมีทั้งหมด4เทคนิคนะคะจากประสบการณ์ที่อ่านมารวมถึงจากหลักเกณฑ์ที่เขาใช้กันนะคะเทคนิคการอ่านแบบแรกเรียกว่าเทคนิคการอ่านแบบมุมสัมพันธ์นะคะหมายความว่ายังไงโอเคยกตัวอย่างในดวงเมื่อกี้นะคะเรื่องการเงินนะคะเดี๋ยวจะกลับไปดูรูปอีกทีหนึ่งดาวเรือนที่2บวกราศีดาวเรือนที่6บวกราศีแล้วกลับไปดูรูปนะคะเรื่องการเงินจะเห็นว่าเรือนที่2เห็นไหมคะดาวเรือนที่2เรื่องการเงินเราดูเรือนที่2นะคะทำมุมจะเห็นว่ามีดาวศุกร์กับพุธนะคะอยู่ในเรือนที่2ทำมุม120องศาถึงเนปจูนเห็นไหมคะเนปจูนคือดาวอยู่ในเรือน6นะคะราศีธนูเห็นไหมคะกลับมาดูรูปนี้เห็นไหมคะพุธมีศุกร์กับพุธอยู่ในเรือน2นะคะศุกร์พุธศุกร์ในเรือน2ราศีกันนะคะทำมุม120องศากับเนปจูนในราศีธนูเนปจูนเรือน6ราศีธนูนะคะศุกร์กับพุธนะคะในเรือน2อยู่ในราศีกันนะคะทำมุม120องศากับเนปจูนในเรือน6ราศีธนู SG คือตัวย่อราศีธนูนะคะ VI คือตัวย่อราศีกันนะคะคราวนี้เราจะได้เป็นสัญลักษณ์ออกมาในนี้ตามนี้อันนี้ต้องจำนิดนึงนะคะสัญลักษณ์VI คือ Virgo ราศีกัน SG คือ Sagittarius ราศีธนูนะคะคราวนี้เราจะได้คีย์เวิร์ดในการแปลความวีนัสคือราศีคือดาวศุกร์นะคะคีย์เวิร์ดคือความสวยงาม Mercury คือดาวพุธคีย์เวิร์ดคือการสื่อสาร Virgo คือราศีกันคีย์เวิร์ดคือการบริการเนปจูนในเรือน6เนปจูนคีย์เวิร์ดคือจินตนาการนะคะราศีธนูคีย์เวิร์ดคือต่างประเทศนะคะแล้วก็มุมที่ทำต่อกันคือมุมสัมพันธ์120องศาเนี่ยมันหมายถึงมุมส่งเสริมหรือสนับสนุนนะคะตรงนี้เราก็สามารถใช้คีย์เวิร์ดเนี่ยในการแต่งประโยคแปลความออกมาได้ยกตัวอย่างนะคะสังเกตว่าเดี๋ยวทำ
นี่นะคะศุกร์พุธเนปจูนนะคะทำมุม120องศาแปลความได้ว่าตะกี้ดูคีย์เวิร์ดนะคะสวยงามสื่อสารบริการส่งเสริมสนับสนุนจินตนาการต่างประเทศการเงินของดวงนี้ก็มาจากการเจรจาสื่อสารจะเห็นไหมคะตะกี้ที่บอกไปว่าดวงสัมพันธ์กับการเจรจาสื่อสารการเงินมาจากการเจรจาสื่อสารที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในการต่างประเทศก็ได้หรือการติดต่อสัมพันธ์กับลูกค้าการเรือน6เกี่ยวกับการบริการนะคะคือการเงินมาจากการติดต่อสื่อสารและบริการอาจจะเป็นราศีธนูในที่นี้อาจจะหมายถึงต่างประเทศก็ได้การติดต่อสื่อสารที่จะต้องใช้ภาษาต่างประเทศหรือการติดต่อสื่อสารในเชิงให้บริการกับลูกค้านะคะตัวคีย์เวิร์ดเนี่ยสำคัญในดาวและราศีเนี่ยจะมีความหมายที่หลายตัวนะคะราศีกันเนี่ยนอกจากจะหมายถึงบริการแล้วยังหมายถึงการจัดการได้ด้วยนะคะจะเห็นว่าแค่หนึ่งดาว1ก้อนนี้กับดาวดวงนี้ทำมุมต่อกันเนี่ยเราก็จะสามารถอ่านความหมายเรื่องของการเงินได้แล้วนะคะศุกร์พุธการพูดจาเจรจาสื่อสารที่ไพเราะสวยงามเกี่ยวกับการบริการแสดงว่าการเงินอาจจะมาจากการติดต่อสื่อสารและการค้าขายก็ได้นะคะการค้าขายบริการนะคะการบริการโอเคตัวอย่างที่2เทคนิคที่2เรียกว่าเทคนิคการอ่านแบบผสมความหมายเรือนและดาวนะคะหมายความว่ายังไงยกตัวอย่างดูเรื่องคู่ครองในดวงนี้นะคะดาวครองเรือนคู่ครองบวกดาวครองเรือนที่เสาลอยไปอยู่บวกดาวครองเรือนที่อังคารลอยไปอยู่เดี๋ยวเรามาดูที่รูปดวงเพื่อความเข้าใจดาวเรื่องคู่ครองแทนด้วยรูเลอร์เรือนที่7เรือนที่7คือเสาดาวราศีมังกรคือดาวเสานะคะดาวเสาไปอยู่ที่ไหนตอนนี้ดาวเสาอยู่ตรงนี้นะคะดาวเสาอยู่ในเรือนที่4เรือนที่4คือราศีพิจิกนะคะพิจิกครองด้วยดาวอังคารนะคะดาวประเพณีดวงแรกดาวอังคารตอนนี้อยู่ที่ไหนดาวอังคารลอยไปอยู่เรือนที่1เห็นไหมคะดูสิดาวครองเรือน7คือดาวเสาร์เมื่อกี้ดาวเสาร์ลอยไปอยู่เรือนที่4จำได้ไหมคะคือราศีพิจิกแทนด้วยดาวอังคารเดี๋ยวจะเพิ่มตัวให้อีกตัวหนึ่งก็ได้คือเป็นพลูโตด้วยนะคะเดี๋ยวพิมพ์เพิ่มเข้าไปพลูโตนะคะแล้วหลังจากนั้นอังคารลอยไปอยู่ที่เรือน1อังคารเรือน1นะคะคือจันทร์เรือน1หมายก็คือแทนด้วยจันทร์1เรือน1รู้เรือน1คือกรกฎนะคะเรือน1เท่ากับจันทร์เห็นไหมคะแล้วพลูโตไม่ได้ไปไหนพลูโตยังอยู่ที่เดิมนะคะเพราะฉะนั้นพลูโตก็เป็นเกษตรอยู่ที่เดิมตรงนี้เราได้อะไรเรือน7คือเสาหมายถึงเรือน7คือคู่ครองเสาคือคีย์เวิร์ดคือเจ้าระเบียบตรงนี้เดี๋ยวเพิ่มพลูโตนิดนึงพลูโตคือควบคุมโอเค
คู่ครองคือเสาความหมายเสาคีย์เวิร์ดคือเจ้าระเบียบเสาไปอยู่เรือน4เรือน4หมายถึงครอบครัวพลูโตหมายถึงเรือน4หมายถึงครอบครัวอังคารคือใจร้อนพลูโตคือควบคุมนะคะดูซิว่าดาวที่อังคารลอยไปอยู่ดาวครองที่เรือนที่อังคารลอยไปอยู่คืออะไรคือจันทร์นะคะคือเรือน1เท่ากับจันทร์เรือน1หมายถึงเจ้าชะตาจันทร์หมายถึงอารมณ์จากคีย์เวิร์ดนี้เราจะลองแต่งประโยคดูสิคู่ครองเป็นอย่างไรคู่ครองเป็นคนเจ้าระเบียบใจร้อนชอบควบคุมสร้างความทำให้เจ้าชะตาหงุดหงิดเจ้าอารมณ์คือมูดดี้คือหงุดหงิดคู่ครองเป็นคนเจ้าระเบียบผู้ครองเป็นคนเจ้าระเบียบใจร้อนชอบควบคุมในครอบครัวทำให้เจ้าชะตาเกิดความหงุดหงิดหรือทำให้เจ้าชะตารู้สึกเจ้าอารมณ์เซนซิทีฟคือคู่ครองทำให้เจ้าชะตาหงุดหงิดสรุปเพราะว่าใจร้อนชอบเป็นคนใจร้อนและชอบควบคุมโอเคเราก็แปลความไปอันนี้เป็นตัวอย่างที่2นะคะเมื่อตะกี้เดี๋ยววงให้ดูนี่นะคะเสาเรือนคู่ครองคือเสาอยู่ตรงนี้เรือน4ดาวครองราศีพิจิกคืออังคารและตัวพลูโตเองเห็นไหมคะอยู่ในเรือน4อังคารอยู่ในเรือน1ซึ่งครองโดยจันทร์นะคะคู่ครองชอบควบคุมในคู่ครองเป็นคนเจ้าระเบียบชอบควบคุมและใจร้อนวู่วามภายในครอบครัวสร้างให้เกิดความไม่สบายใจหรือหงุดหงิดแก่เจ้าชะตานะคะแล้วจะเห็นว่าจุดหนึ่งเนี่ยค่ะเป็นตัวประกอบคือตัวนี้เส้นแดงเป็นมุมสแควร์มุมฉากนะคะถ้าจำได้มุมฉากเป็นมุมหักล้างคือความไม่ประสานลงรอยกันปัญหาที่ยากจะคลี่คลายนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตำแหน่งที่ดาวลอยไปอยู่และมุมเนี่ยมันก็สอดประสานความหมายที่ไปในทางเดียวกันนะคะโอเคต่อไปเทคนิคที่3เรียกว่าเทคนิคการอ่านแบบตามความหมายดาว3จังหวะอันนี้คืออะไรเรายกตัวอย่างยกตัวอย่างเรื่องการเงินอีกครั้งหนึ่งนะคะดาวครองเรือน2ของเจ้าชะตาคือเดือนเรื่องการเงินนะคะบวกด้วยตอนนัดที่นี้เนี่ยตามดวงครองเรือน2ของเจ้าชะตาคือรูเลอร์เรือนที่2คือเลโอราศีสิงห์แทนด้วยอาทิตย์นะคะดาวครองเรือน2ของเจ้าชะตาคืออาทิตย์นะคะแล้วเราตามดูซิว่าตอนนี้อาทิตย์ไปอยู่ที่ไหนอาทิตย์ลอยไปอยู่เรือนที่อาทิตย์ลอยไปอยู่ดูดาวตัวแทนของเรือนนั้นนะคะเรือนที่อาทิตย์ลอยไปอยู่ณที่นี้คือเรือนที่1เรือนที่1คือราศีกรกฎรูเลอร์ราศีกรกฎเรือนที่1รูเลอร์ราศีกรกฎนะคะแล้วเราตามดูซิว่าหลังจากนั้นเรือนเป็นดาวเราได้ดาวจันทร์และเป็นขั้นที่2จังหวะที่3คือเราดูว่าจันทร์ลอยไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ดูดาวตัวแทนของเรือนที่จันทร์นั้นไปอยู่นะคะเราตามไปดูซิจังหวะที่1ได้ดาวแทนการเงินคืออาทิตย์นะคะอาทิตย์อยู่เรือนที่1รูเลอร์ของเรือนที่1
คือกรกฎคือจันทร์จังหวะที่2นะคะตามซิว่าจันทร์ไปอยู่ที่ไหนจันทร์อยู่ที่ราศีพฤษภเดือนที่10นะคะโทษทีค่ะจันทร์อยู่ที่ราศีพฤษภแต่ว่ารูลเลอร์เนี่ยคือราศีเมษเดือนที่10นะคะเดือน10รูลเลอร์ราศีเมษนะคะเราจะได้คีย์เวิร์ดออกมาดังนี้ราศีสิงห์คืออะไรคือผู้นำสร้างสรรค์ราศีกรกฎจันทร์คืออะไรปกป้องดูแลเดือนที่10ราศีเมษคืออังคารคืออะไรกิจกรรมและการขับเคลื่อนนะคะหมายความว่ายังไงการเงินมาจากการเป็นผู้นำหรือผู้คิดสร้างสรรค์ในการดูแลปกป้องรักษากิจการที่ขับเคลื่อนหมายความว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องดูแลปกป้องเป็นผู้นำคือเป็นเจ้าของกิจการทำอะไรต่างๆด้วยตัวเองนะคะสรุปก็คือว่าการเงินมาจากเป็นผู้นำปกป้องดูแลกิจกรรมกิจการต่างๆด้วยตัวเองก็คือเป็นเจ้าของกิจการเมื่อสักครู่นะคะสังเกตดูเห็นไหมคะรูลเลอร์เรือนที่2คืออาทิตย์นะคะจังหวะที่1อาทิตย์อยู่เดือน1รูลเลอร์ของเดือนที่1คือกรกฎคือจันทร์นะคะจังหวะที่2จังหวะที่1จังหวะที่2จังหวะที่3คือจันทร์นะคะจันทร์อยู่ในเดือนที่10รูลเลอร์ราศีเมษนะคะการเงินก็คือมาจากการที่ต้องทำด้วยตัวเองนั่นเองคราวนี้จะเห็นว่าดวงนี้เนี่ยมีจุดพิเศษคือว่าถ้ายังจำได้อาทิตย์อยู่ในราศีสิงห์เนี่ยเป็นเกษตรนะคะที่ราศีสิงห์เกษตรจันทร์ราศีพฤษภเนี่ยเป็นอะไรคะเป็นอุดถ้าจำได้อาทิตย์จันทร์ได้ตำแหน่ง dignity ที่แข็งแกร่งมากหมายความว่าคนนี้ต้องต่อสู้ดิ้นรนดูแลทุกอย่างด้วยตัวเองในการที่จะหามาซึ่งรายได้เงินทองนะคะต้องทำงานที่ใช้ความสามารถของตัวเองควบคุมดูแลจัดการเองนะคะผู้นำปกป้องดูแลกิจกรรมการขับเคลื่อนก็คือว่าอาทิตย์จันทร์เด่นเกี่ยวกับเรื่องอาชีพหน้าที่การงานต้องดูแลและจัดการด้วยตัวเองเป็นเจ้าของกิจการก็ดีนะคะต่อไปเทคนิคสุดท้ายเรียกว่าเทคนิคการอ่านแบบผสมความหมายดาวครองเรือนนะคะหรือ house ruler ยกตัวอย่างการเงินอีกเหมือนกันวิธีการอ่านแบบนี้ดาวครองพื้นดวงดาวพื้นดวงครองเรือน2ก็เป็นอาทิตย์นะคะดาวที่อยู่ในเรือน2มีอะไรบ้างมีพุธกับศุกร์นะคะแล้วก็ดาวพุธกับศุกร์มาจากไหนดาวที่เรือนที่ดาวพุธและดาวศุกร์ครองหรือคือเราดูว่ารูลเลอร์พุธกับศุกร์เนี่ยเป็นรูลเลอร์ของเรือนไหนนั่นเองนะคะดูซิณที่นี้เราดูซิดาวครองเรือน2คืออาทิตย์นะคะดูซิว่าในเรือน2มีดาวอะไรอยู่บ้างณที่นี้มีพุธกับศุกร์นะคะพุธเป็นรูลเลอร์ของเรือนไหนบ้างในที่นี้พุธคือรูลเลอร์ของการเรือน3และมิถุนเรือน11แล้วศุกร์ล่ะคะนี่นะคะพุธกับศุกร์พุธเป็นรูลเลอร์ของกันนะคะและมิถุนนะคะกันครองเรือน3มิถุนครองเรือน11เพราะฉะนั้นพุธเป็นรูลเลอร์ของเรือน3และเรือน11แล้วศุกร์ล่ะคะทีนี้เรามาดูศุกร์
เป็นรูเลอร์ของราศีตุลนะคะและราศีพฤษภราศีตุลคือรูเลอร์ของเรือน4ในขณะที่ราศีพฤษภคือรูเลอร์ของเรือน11นะคะพุธเรือน3และ10นะคะค่ะพุธเรือน3ขอโทษค่ะเมื่อกี้พูดผิดเรือน12นะคะโอเคพุธครองเรือน3และ12นะคะศุกร์ครองเรือน4และ11นะคะคีย์เวิร์ดของเรือน3และเรือน12คือเรือน3คือการสื่อสารเรือน12คือเยียวยาจิตใจนะคะส่วนศุกร์เรือน4และเรือน11คืออะไรคีย์เวิร์ดเรือน4คือครอบครัวนะคะคีย์เวิร์ดเรือน11ที่เลือกมาคือกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะคราวนี้เราก็มาแปลความซิเมื่อเราได้คีย์เวิร์ดแล้วเทคนิคการอ่านแบบผสมHouse Rulership นะคะดาวพื้นดวงคืออาทิตย์ความเป็นตัวตนการสื่อสารและศิลปะสวยงามการเยียวยาจิตใจกิจกรรมเพื่อสังคมการเงินมาจากการสื่อสารความพูดคำจาพูดเพื่อเยียวยาจิตใจผู้อื่นทำกิจกรรมเกี่ยวกับสังคมและครอบครัวนะคะการเงินอาจจะมาจากตรงนั้นนะคะอาจจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการคอนซัลท์หรือเป็นที่ปรึกษาผู้อื่นการปรึกษาจะเกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยารักษาทางจิตใจการศึกษาเรือน3การค้าขายการสื่อสารเรือน3เกี่ยวกับการค้าขายก็ได้เกี่ยวกับสิ่งสวยงามพูดจาเพราะเอาใจดูแลลูกค้าขายของเกี่ยวกับสินค้าเกี่ยวกับความงามนะคะเรือน4ขายสินค้าเกี่ยวกับครอบครัวใช้ในครัวเรือนก็ได้หรือเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะกันมาซึ่งการเงินโอเคอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการอ่านดาวนะคะ4แบบอันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์การอ่านและดูบ่อยๆนะคะครั้งแรกอาจจะงงนิดนึงนะคะก็ลองศึกษาทบทวนดูนะคะตามสไลด์ที่ให้ไว้เนี่ยแล้วก็ลองฝึกอ่านชาร์ตบ่อยๆนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงทิ้งไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยก็ส่งมาทางไลน์แล้วกันนะคะครั้งแรกอาจจะยังงงเดี๋ยวรอบหน้าก็เราจะลองมาอ่านตัวอย่างชาร์ตเพิ่มเติมเพื่อประกอบความเข้าใจนะคะเทคนิคพวกนี้เนี่ยที่นำเสนอให้ไปวันนี้เนี่ยลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะคือมันไม่ได้มีสูตรตายตัวลองเลือกที่ตัวเองถนัดสักอย่างหนึ่งแล้วลองอ่านดูเทคนิคนั้นให้ชำนาญนะคะแล้วก็จะสามารถอ่านได้คล่องขึ้นนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนยังไงเดี๋ยวส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้ทางไลน์นะคะมีข้อความอะไรไม่เข้าใจหรือสงสัยก็สามารถทักมาได้นะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ